หากความรักเป็นดังเส้นทางสายหนึ่งซึ่งอาจจะมีความหมายแต่คนใช้มันมามากมายเต็มทีเส้นทางจึงมีนิยายเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางสายเก่าแต่มีความหมายเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางนิยายไม่มีวันตายนิรันดร์ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอออกเดินทางไปด้วยกันเส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดินหากมีเราเดินเคียงกันเส้นทางนี้จะมีเรื่องราวข้างในยิ่งใหญ่และมีความหมายหากทางนี้มีเราร่วมเดินกันไปเป็นตัวเอกในนิยายก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอออกเดินทางไปด้วยกันเส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดินหากมีเราเดินเคียงกันมันอาจจะเป็นทางไปไกลสุดขอบฟ้าสักครามแต่เป็นทางดีน่าสนใจถ้าหากมีเราเดินไปไกลสักเพียงไหนไม่หวั่นจะฝ่าฟันให้สุดเส้นทางก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอออกเดินทางไปด้วยกันเส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดินครับอยากจะถามอาจารย์ว่าเป็นความคิดเห็นของอาจารย์เองสำหรับหลักสูตรในปีชาติหนึ่งที่เป็นหลักสูตรล่าสุดกับหลักสูตรปี44การเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ครับอาจารย์คิดเห็นยังไงกับหลักสูตร2ตัวนี้ที่เปลี่ยนในความคิดของครูนะคะครูว่าดีนะคะเนื่องจากว่าในหลักสูตรของที่หนึ่งเนี่ยมีการแยกสาระวิชาที่ชัดเจนมากขึ้นนะจากปี44อย่างปี44ค่อนข้างที่จะเป็นหลักสูตรที่เน้นกลุ่มวิชาเนี่ยเป็นกลุ่มวิชารวมเช่นกลุ่มวิชาทักษะก็จะประกอบด้วยไทยคณิตอยู่ด้วยกันพอมากลุ่มวิชาสพชก็จะมีรวมกันทั้งวิทยาศาสตร์สังคมแล้วก็สุขศึกษาอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแต่พอมาปีหลักสูตร51เนี่ยก็จะเน้นค่อนข้างจะชัดเจนโดยมีการแยกรายวิชากลุ่มสาระแยกกันค่อนข้างจะอิสระแล้วก็ที่สำคัญในหลักสูตร51นี่ก็ให้เขาเรียกว่าให้โอกาสโรงเรียนเนี่ยได้พัฒนาหลักสูตรเพิ่มเติมขึ้นมาเองโดยที่พิจารณาความเหมาะสมของโรงเรียนตัวเองแล้วก็ของชุมชนและการท้องถิ่นคือให้อิสระมากขึ้นนั่นคือเพราะว่าปี2544เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางสายเก่าแต่มีความหมายเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางนิยายไม่มีวันตายนิรันดร์ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอออกเดินทางไปด้วย